ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพลสู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคนสร้างงานสองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชาแผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดินสวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักรพายาวสิพาพี่พาน้องมายาวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับมื้อนี้สิพามาเลาะชมต้นไม้นี่ครับมาอัปเดตต้นไม้ให้เบิ่งว่าหลังจากที่เฮาตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับเพิ่นได้น้ำฝนมาแล้วเพิ่นสิเป็นจังไดนะครับนี่ครับมาชมกันครับพี่น้องมองนี้ก็สิเป็นถนนรอบนานะครับลุงจักรก็ปลูกต้นไม้ไว้สองข้างทางนะครับนี่ส่วนมากแนวมองนี้ก็สิเป็นต้นยางนานะครับหลังจากเพิ่นได้ฝนมาเห็นบ่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มแตกใบแตกยอดเขียวขึ้นแล้วนะครับนี่ครับสำหรับต้นยางนาที่เฮาตัดแต่งกิ่งไว้ตอนนี้ก็ได้น้ำฝนเริ่มแตกใบเขียวขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่ามองนี้ลุงจักรบ่มีระบบน้ำนะครับบ่ได้มีระบบน้ำอาศัยน้ำฝนแต่ว่าปีแรกปีสองนี่ต่อน้ำให้เพิ่นอยู่นะครับนี่ได้หดน้ำให้เพิ่นอยู่แต่ว่าช่วงหลังมานี่ก็ปล่อยเลยนะครับตอนนี้ก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวนี่ก็เป็นบริเวณที่ปลูกต้นไม้ไว้เป็นถนนรอบนานะครับกว้าง6 เมตรสำหรับที่มองนี้นะครับนี่ครับก็ปลูกต้นไม้ไว้สองข้างทางฟังที่ติดหัวหน้าพี่น้องเฮานี่ก็เว้นห่างจากแดนไว้1 เมตรนะครับนี่ตอนปลูกเฮาก็คุยกับเจ้าของที่เพิ่นนะครับอีกประการหนึ่งมองนี้เฮาก็ปลูกเป็นแถวตามแนวตะวันนะครับจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกแบบนี้ครับหอมไม้เกษตรบ่ได้ไปงำหน้าพี่น้องเฮาพ่อเป็นไหนนะครับนี่ครับตอนนี้ก็ปลูกมาได้เข้าสู่ปีที่5นะครับพี่น้องนี่บริเวณนี่ก็เป็นต้นไม้ดั้งเดิมนี่ต้นสะแบงให้ร่มเงานะครับอนุรักษ์ไว้ส่วนหน้านี่ก็นี่ฝนเพิ่งตกใส่ทีเดียวนะครับว่าท่านใดว่านเขาดอกพี่น้องแรงโพดนี่ฝนเพิ่งตกนะครับตกมาให้กะพ่อเปียกๆนี่แหละครับนี่ถ้าเพิ่นดำลงมาอีกจักรอบนึงก็สิพอดีล่ะครับนี่เฮาก็สิได้ยอดเขาปีนี้ว่าสิยอดเอานะครับสำหรับอยู่หม่องนี้หน้านี่ก็เหลืออยู่ไร่ครึ่งนะครับหลังจากถมคลองใส่ไก่ไปแล้วก็ได้หน้าเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากถมคลองไปแล้วนี่ครับเดี๋ยวพามาเลาะชมต้นไม้เฮาก็สิเห็นว่ามีเดี๋ยวเห็นต้นไม้นะครับเดี๋ยวเห็นเป็นต้นขึ้นตะกี้ก่อนบ่ทันได้ตัดนี่เพิ่นก็สิหกนะครับแตกกิ่งก้านสาขาแพร่ออกมานํถนนนี่ตอนนี้ก็เริ่มงามแล้วครับพี่น้องนี่ถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งแบบนี้นี่ต้นไม้ก็สิใหญ่เร็วนะครับนี่ต้นไม้ก็สิใหญ่เร็วตอนนี้ก็แตกใบเขียวออกมานะครับเพิ่นได้น้ำฝนตกก็ตกบ่แห้งพ่อบันไดนะครับแต่ก็ได้ความชุ่มชื้นพ่อได้หดต้นไม้ให้อยู่นะครับนี่ครับเฮาปลูกต้นไม้ไว้นี่เฮาแทบบ่ต้องเฮ็ดหยังเด้พี่น้องนี่เพียงแต่มาดูแลตัดหญ้าให้เพิ่นซื้อนอกนั้นต้นไม้เพิ่นก็สิจัดการของเพิ่นไปเองเพิ่นก็สิหากินของเพิ่นไปเองนะครับปุ๋ยก็บ่ได้ใส่พี่น้องนี่นะครับปล่อยให้เพิ่นเป็นไปตามธรรมชาติเลยนะครับนี่มามองนี้นะครับก็สิเป็นต้นไม้กฐินนรงค์พี่น้องนี่ต้นกฐินนรงค์นี่ครับอันนี้เพิ่นติดมาน้ำถุงเพาะต้นยางนาก็เลยปล่อยไว้แต่บัดนี้ใหญ่กว่าต้นยางนาไปแล้วครับนี่ขนาดปลูกพร้อมกันต้นยางนานี่อยู่โค่นเพิ่นพุ่น บ่ใหญ่เลยจงไว้แบบนี้แหละครับให้เพิ่นเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติผสมผสานกันไปนะครับ
นี่ครับสำหรับถนนต้นยางนานี่อีกจักหน้อยก็สิได้เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับเห็ดก็สิเริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้นี่ได้กินเห็ดแล้วนะครับเห็ดเพาะก็ออกเหลือแต่เห็ดละโงกนะครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้ก็พามาเบิงไฮหน้านี่หลังจากเข้าไถหุดไว้ฝนตกมาใส่เทื่อเดียวแต่กี้บริเวณรอบๆนี่ก็สิเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่กว้าง3 เมตรตัวนี้พี่น้องลึก2 เมตรตอนนี้ถมเรียบร้อยนะครับนี่ครับมาเบิงโซนต้นไม้ทางนี้นี่เฮาก็สิเห็นว่าเป็นลำต้นขึ้นเลี้ยงเป็นแถวสวยงามครับพี่น้องหลังจากเฮาตัดแต่งกิ่งเพิ่นออกแล้วนี่ถ้าเฮาตัดแต่งกิ่งแบบนี้นี่แสงก็ส่องลงมาถึงพื้นนะครับพวกจำพวกเห็ดก็สิได้มีแสงมีหยังนะครับสังเคราะห์แสงได้นี่อันนี้มองนี่ก็ได้กินเห็ดเพาะออกแล้วนะครับปีที่แล้วก็ได้เก็บเห็ดเพาะปีนี้นี่บ่ท่านเห็นนะครับตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็อีกบ่โดนครับพี่น้องนี่นาสิมีให้ได้เก็บส่วนเห็ดละโงกนี่ก็บ่ท่านเห็นนะครับบ่ได้เอาเชื้อมาลงนะครับนี่บ่ได้เอาเชื้อเห็ดมาลงพุ่นอาดลาดเลยพี่น้องอันนี้เป็นต้นประดู่ป่าเด้ครับนี่ต้นประดู่ป่าเอากระปลูกผสมผสานไปครับนี่ครับไปครับต้นยางหน้าเห็นบ่นะครับเพิ่นก็เกิดปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับต้นยางนาต้นพะยูงประดู่ป่ามะฮอกกานีตะเคียนทองหมู่นี่แหละครับลุงจักรก็ปลูกผสมผสานไปนี่เฮาก็สิเห็นว่าใบไม้เพิ่นก็ได้น้ำฝนเพิ่นก็เจริญเติบโตขึ้นนะครับเขียวความเขียวก็มานะครับน้ำหยังก็บ่สู่น้ำฝนนะครับนี่ว่าแต่ฝนตกใส่นี่เขียวมาโลดครับพี่น้องนี่ถ้ามันตกลงมาคักๆอีกนี่เห็ดก็สิออกเลยครับบัดนี้ได้กินเห็ดแท้ๆ นี่ครับพวกเห็ดเพาะเห็ดนาแลนี่เป็นเห็ดธรรมชาติเกิดขึ้นเองนะครับบ่มีเชื้อบ่มีหยังมาลงนะครับนี่โซนทางนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับนี่ครับสระน้ำที่ขุดขยายไว้ช่วงเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับปี68นี่ขุดขยายออกนะครับจากตะกี้นี่มองนี่ตะพักมองนี่เป็นคลองไส้ไก่นะครับเขาก็ขุดขยายขุดลึกลงไปอีก5 ถึง 6 เมตรนะครับเพื่อเก็บน้ำนี่น้ำม่อมปีครับพี่น้องนี่น้ำปีที่แล้วนี่บ่แห้งเลยนะครับก็เหลืออยู่พ่อได้ใส่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเฮาขุดขยายสระออกเอาดินไปถมคลองใส่ไก่ไว้นี่ต้นมะฮอกกานี่ปลูกไว้ปีที่แล้วน้ำท่วมได้เพิ่นก็รอดมาได้นะครับนี่มะฮอกกานี่ปลูกไว้ข้างๆคู่นะครับข้างๆคันแท่นี่เป็นคู่สระนะครับแตกใบงามเลยครับตอนนี้นี่ปีที่แล้วนี่น้ำท่วมเพิ่นนะครับนี่น้ำฮอดตะพักเลยครับท่วมตะพักบ่เห็นหยังเลยมีแต่น้ำขาวอากาศนะครับปีนี้จักสิเป็นจังไดพี่น้องนี่แรงคักนี่ครับ8 2 หนเขาว่า8 2 หนนี่ฝนสิแรงเดี๋ยวจังถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับนี่สำหรับโซนทางนี้นะครับก็สิเป็นมองนี่เป็นไม้มะค่าโมงครับพี่น้องนี่ไม้มะค่าโมงนี่ได้น้ำฝนเพิ่นแตกยอดขึ้นอีกแล้วนี่ช่วงหน้าแล้งว่างหันเพิ่นพัดใบนะครับพัดใบเหลือแต่ต้นนึกว่าสิบ่รอดแล้วนะครับนี่มะค่าโมงก็เป็นไม้ทนแรงอีกชนิดหนึ่งน่าปลูกนะครับแต่ว่าเกิดยากคักนี่แถวนี้ลุงจักซ่อมไปหลายรอบแล้วนะครับนี่แถวนี้เฮาก็สิเห็นว่ายังโล่งๆอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่เกิดดินเหนียวครับหม้องนี้เป็นดินเหนียวดินคู่สระแล้วก็เฮาก็บ่ได้รดน้ำนะครับเพิ่นก็เลยเกิดบ่ทันหมู่
ซ้อมมาหลายปีนะครับนี่ซ้อมมาตลอดนะครับนี่ครับแต่ว่าต้นไม้ต้นใดที่เพิ่นรอดแล้วเพิ่นก็สิเจริญเติบโตได้ดีนี่จังเช่นต้นมะฮอกกานีครับพี่น้องนี่ปลูกไว้ริมคู่สระนะครับนี่เขียวงามเลยครับแต่ว่าแม่งนี่มักมากินยอดเพิ่นนี่ เป็นยอดมาบ่ได้ครับแม่งมากินโลดก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่สารเคมีอหยังนี่ต้นมะฮอกกานีนี่ก็เป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับเป็นต้นไม้ที่โตเร็วนี่คือต้นนี้อันนี้ก็ปลูกซ้อมมาเรื่อยๆทุกๆปีนะครับเพิ่นรอดมาได้นี่ต้นนี้เพิ่นเลยใหญ่กว่าหมู่นะครับนอกนั้นลุงจักก็ซ้อมมาทุกปีนี่ปลูกซ้อมมาเรื่อยๆนี่ถ้าแบบนี้รอดแล้วครับนี่ต้นใหญ่เริ่มใหญ่แล้วนี่ต้นยางหน้าต้นนี้เห็นบ่นะครับนี่เพิ่นรอดมาได้เพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดี2 เมตรกว่าแล้วครับนี่ความสูงนี่สำหรับต้นยางหน้าอันนี้ก็ปลูกไว้ริมคู่สระนะครับนี่ริมคู่สระปีมาเบิงแจ้ทั้งนี้ครับพี่น้องนี่ต้นไผ่ก็มีนะครับนี่ไผ่สร้างหมนนะครับไผ่ใช้ลำนะครับนอเพิ่นก็แซ่บเด้นี่นี่ไผ่สร้างหมนนี่ถึกฝนนะครับช่วงหน้าแล้งว่างหันใบเพิ่นก็ร่วงหล่นเพิ่นพัดใบตอนนี้ก็มีใบมีหยังเขียวขึ้นมางามแล้วนะครับก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งน่าปลูกไว้นะครับเดี๋ยวสิหามาปลูกเสริมให้รอบสระอยู่นะครับนี่ตอนนี้ก็บ่ทันรอบปลูกไว้เพิ่นบ่รอดนะครับนี่สำหรับแนวต้นไม้บนถนนรอบนานะครับอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์บางต้นรอดมาได้ก็ดีนะครับฟังทางนี้นี่ส่วนมากก็สิเป็นต้นยางนานะครับนี่เพราะว่าเขาได้พันธุ์ใหม่มาหลายก็ปลูกเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนี่เพิ่งปลูกเสริมนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่รอดนี่พวกต้นพะยูงต้นประดู่ป่าต้นไผ่นะครับปลูกใช้กันเลยครับพี่น้องนี่เฮาบ่ต้องย่านว่าเพิ่นสิบ่เจริญเติบโตนะครับนี่ต้นไม้นี่ว่าแต่เฮาปลูกลงดินแล้วที่เหลือเพิ่นก็สิจัดการของเพิ่นเองนะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ริมคู่สระนี่งามยังคักนะครับสำหรับต้นพะยูงกับต้นประดู่ป่านี่หิมสระเลยพี่น้องเพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับเนื่องจากว่ามีความชื้นน้ำนะครับอีกประการหนึ่งคู่สระนี่ก็เป็นดินเหนียวข้างล่างก็สิซุ่มๆนะครับนี่เหมาะกับต้นพะยูงต้นประดู่ป่าต้นไผ่ครับพี่น้องนี่งามยังคักเดี๋ยวก็สิได้มาตัดแต่งกิ่งให้เพิ่นโซนทั้งนี้เฮาบ่ทันได้มาตัดแต่งกิ่งนะครับเอากะโอเคนะครับพี่น้องวันนี้ลุงจักรก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับหลังจากเพิ่นได้น้ำฝนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพ่อกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับฟ้าดินอันสดใสเพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัยเพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดินของคนไทย